สวัสดีครับวันนี้มาชมความห้าวของเจ้าปลาทูกันหลังจากห่างหายไปนานเก่งเหลือเกินตัวแค่เนี้ยเจ้าปลาทูดูเอาแล้วกันครับตัวแค่เนี้ยห้าวไม่เลือกรุ่นกันเลยนะสักวันเถอะเดี๋ยวจะเจอดีเจ้าปลาทู